สวัสดีครับผมนายธีรพันธ์มงคลอมรศรีชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/2เลขที่3ผมจะมาเล่าเรื่องประวัติความเป็นมาของวัดราชคฤห์วรวิหารนะครับ แต่เดิมจุดนี้จะมีการเรียกชื่อเดิมว่าวังน้ำวนนะครับ โดยเกิดจากการชนกันของคลอง3 สายหลักเป็นเหมือนสี่แยกนะครับและจะมีคลองเรียกว่ามีคลองหนึ่งเรียกว่าคลองบางกอกใหญ่และคลองบางกอกใหญ่และคลองบางน้ำชนนะครับแล้วก็คลองท่าพระเหมือนสี่แยกโดยการเกิดน้ำวนจากการน้ำทะเลหนุนนะครับต่อมาชาวบ้านได้สร้างวัดตามสถานการณ์จึงเรียกว่าวัดบางน้ำวนนะครับซึ่งวัดบางน้ำวนนะครับจะเป็นวัดอยุธยาตอนปลายซึ่งเป็นสงครามของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับและจุดนี้ยังเป็นทำการศึกของพระเจ้าตากสินมหาราชโดยการซุ่มยิงทหารเรือของพม่านะครับโดยการคุมของเจ้าพระยาวิชัยนะครับต่อมาตำบลนี้จึงเรียกว่าบางยิงเรือนะครับเมื่อจบศึกลงพระเจ้าตากสินมหาราชได้ส่งเจ้าพระยาวิชัยมาบูรณะสังขรณ์วัดสร้างวัดใหม่และชาวมอญได้อพยพพม่าจากกาญจนบุรีมาพึ่งโพธิสมภารนะครับเมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินได้สิ้นพระชนม์ลงมีการสร้างวัดขึ้นโดยกองชาติสามัญเพื่อเป็นกุศลและให้ลูกหลานได้มาเข้ามาเรียนหนังสือนะครับและต่อมามีการสร้างวัด3 วัดและจะมีการเรียกชื่อตามตำบลว่าวัดแรกจะเป็นวัดบางยี่เรือเหนือคือวัดราชคฤห์นะครับและวัดบางยี่เรือใต้จะเป็นวัดอินทารามและวัดกลางจะเป็นวัดจันทารามนะครับI will run, I will climb, I will soar. I'm undefeated. Oh, jumping out of my skin, pull the cord. Yeah, I believe it. Oh, the past is everything we were. Don't make us who we are. So I'll dream until I make it real, and all I see is stars. It's not until you fall that you fly. When your dreams come alive, you're unstoppable. Take a shot, chase the sun, find the beautiful.